ท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับก็คือปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่บรรจบกันของปิงวังยมน่านน้ำไหลมาจากเหนือนะครับก็ลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาไปหล่อเลี้ยงพื้นที่บริเวณภาคกลางก่อนที่จะออกสู่อ่าวไทยวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านสมาคมการธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมและร้านอาหารจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ปัจจุบันนะครับมีคุณสุภาพรแตงนาราเป็นนายกสมาคมอยู่นะครับจะพาเราไปเยี่ยมชมพื้นที่ตรงนี้นะครับจะสวยงามขนาดไหนอย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับจะเรียนถามจากท่านนายกสมาคมก่อนครับค่ะสวัสดีค่ะคือนครสวรรค์เรานี่นะคะสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเมืองที่แบบอุดมสมบูรณ์แม่น้ำอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีชาวจีนอพยพมาอยู่เป็นจำนวนมากนะคะก็เศรษฐกิจสมัยก่อนก็มีการค้าขายทางน้ำนะคะเรือจะเยอะมากมายนะคะเป็นความเจริญทางน้ำนะคะจะมีโรงสีจะมีค้าขายพวกจะมีไม้ก็เยอะนะคะลงไม้ลงสีอะไรเยอะค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะคนจีนเนี่ยเขาก็จะรู้ทำเลและมาอยู่หัวเกาะตรงนี้บริเวณแม่น้ำสองสีตรงนี้นะคะหัวเกาะก็จะเรียกว่าเกาะยมนะคะเกาะยมก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนเป็นจำนวนมากเลยค่ะมาอาศัยอยู่มาทำเป็นฟาร์มเกษตรบ้างเป็นอู่ต่อเรือนะคะอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในสมัยนั้นนะคะเรือโยงเรือลากที่ใหญ่ๆนะคะเขาก็จะมาต่อที่นี่แล้วก็มาเรือเสียอะไรเขามาซ่อมที่นี่ปัจจุบันอู่ต่อเรือตรงนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะทายาทซึ่งอนุรักษ์ไว้อยู่ก็จะมีสภาพที่คงโบราณไว้อยู่นะคะยังไงอยากจะพาไปชมด้วยก็มีอู่ต่อเรือแล้วก็มีบ้านเก่าที่แบบอยู่กันเป็น100 ปีนะคะมีฟาร์มเก่าแก่ที่ยังทำเกษตรอยู่บนหัวเกาะแห่งนี้นะคะซึ่งความเจริญตรงนี้ก็ทางจังหวัดนครสวรรค์เรานะคะเราก็จะเหมือนกับว่าเราจะอนุรักษ์นะคะได้เข้าไปคุยกับประชาชนคนจีนที่อาศัยอยู่ดั้งเดิมนะคะผู้เฒ่าผู้แก่ก็มานั่งเล่าประวัติตรงนี้ให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงแพโบราณแพ100 ปีปัจจุบันสมัยก่อนนะแพโบราณเนี่ยคะเขาจะทำเสริมสวยนะคะเป็นร้านขายของเป็นเสริมสวยแล้วเขาก็จะทำน้ำอบไทยเทียนฟั่นเทียนอะไรนะคะปัจจุบันก็ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็นนะคะชื่อแพมะลิวันหัวเกาะตรงนี้แล้วก็มีโรงเต้าเจี้ยวโบราณนะคะโรงเต้าเจี้ยวโบราณนี่ก็แบบสูตรอร่อยมากซึ่งคนนครสวรรค์เนี่ยนะคะได้ทานตรงนี้แต่ว่าก็มีไม่เยอะไม่ได้ไปขายต่อที่ไหนมากมายก็ทานอยู่ในจังหวัดเราเนี่ยนะคะเวลานักศึกษาหรืออะไรเขาแบบนักเรียนนักศึกษาสนใจเนี่ยเจ้าของโรงเต้าเจี้ยวเขาจะทำแบบสูตรโบราณนะคะเขาจะมีการสอนแนะแนวกันด้วยตรงนั้นด้วยนะคะทีนี้ทางด้านถามท่านโฆษกสมาคมบ้างนะฮะวันนี้เนี่ยจะพาเราไปเที่ยวตรงไหนเป็นพิเศษไหมฮะเพื่อที่จะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะอย่างจังหวัดนครสวรรค์ของเราเนี่ยนะคะก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสีแควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพและที่เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ของเราคือนครสวรรค์เนี่ยมีปิงวังยมน่านนะคะมีแม่น้ำ2 สีที่เราจะได้เห็นวันนี้บรรยากาศดีมากเลยทีเดียวค่ะเราจะได้ยินเสียงกลองนะคะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะแล้วก็บรรยากาศในช่วงเย็นเห็นไหมคะว่างดงามมากๆเลยทีเดียวค่ะเมื่อก่อนนี้จะมีเรือนแพนะคะอย่างที่ท่านนายกสมาคมพูดไปนะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาเที่ยวนครสวรรค์โดยเฉพาะในช่วงของที่ประเทศของเราเข้า AEC แล้วเนี่ยนะคะประชาคมอาเซียนคิดว่าคงจะในอนาคตข้างหน้านครสวรรค์ของเราก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะไม่ใช่เมืองผ่านแล้วล่ะค่ะมาจากกรุงเทพนะคะก็ต้องแวะนะคะต้องพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะร้านอาหารดังๆนี่เยอะมากๆเลยนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์เลยแล้วก็เทศกาลตรุษจีนของเรานั้นยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาท่านไปชมทางต้นน้ำเจ้าพระยานะคะฝั่งตรงข้ามกับตลาดปากน้ำโพเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้านะคะศาลเจ้าซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์และทุกท่านนะคะที่มาและส่วนใหญ่ก็จะมาสักการะศาลเจ้านะคะซึ่งเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะทางด้านเหนือแล้วก็ทิศใต้นะคะมี2 ศาลด้วยกันค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะรบกวนคณะของท่านนายกสมาคมนะครับได้พาพวกเรานะฮะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศไฮไลท์นะฮะที่น่าสนใจของจังหวัดนครสวรรค์นะฮะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับค่ะดีค่ะค่ะเชิญเลยนะคะ
เราเนี่ยตอนนี้ปีนี้เป็นปีที่101แล้วนะคะคาดว่าศาลเจ้าแห่งนี้ก็น่าจะเกิดอยู่ก่อนที่101ปีนะคะที่เรามีประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นี่นะคะค่ะทุกปีเราก็จะมีการจัดงานประเพณีโดยเชิญเจ้าฝั่งทางนี้นะคะซึ่งฝั่งทางนี้เนี่ยจะต้องเชิญเจ้าไปฝั่งที่ตลาดนะคะเพื่อที่จะศาลเจ้าชั่วคราวจัดงานประเพณีอย่างนี้ทุกปีนะคะซึ่งเวลามีคนเข้ามาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยก็จะถ่ายรูปจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้นะคะกลางคืนก็จะมีแสงสีเสียงแสงสวยอะค่ะตรงบริเวณนี้อะค่ะแต่เป็นจุดที่เป็นแม่น้ำสองสีเรียกว่าต้นเจ้าพระยาบริเวณนี้นะคะถ้าเรานั่งเรือตรงนี้เราก็อาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นแม่น้ำสองสีแต่ถ้าเราไปยืนอยู่บนสันเจ้าหรือฝั่งทางโน้นนะคะเราก็จะมองเห็นว่าแม่น้ำใช่สองสีอะค่ะปิงวังโยมน่านมารวมกันตรงนี้เป็นต้นเจ้าพระยานะคะแล้วก็จะต่อจากนี้ไปก็รวมกันนะเป็นสีเดียวกันและเป็นเจ้าพระยานะคะแล้วก็ไปถึงกรุงเทพเรานะคะแล้วเป็นแม่น้ำเดี๋ยวเราจะล่องแม่น้ำไปทางนี้เราจะดูว่าฝั่งที่เป็นแพที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะแพโบราณน่ะชาวบ้านเขาก็ยังอาศัยอยู่ในช่วงน้ำท่วมคนที่อยู่แพตรงนี้ก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรแล้วก็ลอยขึ้นตามน้ำไปนะคะแต่ก็ยังเหลือน้อยละบรรยากาศในช่วงเย็นๆเนี่ยนะคะก็สบายๆทางด้านตรงข้ามของศาลเจ้าเทพารักษ์เนี่ยนะคะก็กำลังวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีการสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลเริ่มเทศกาลตรุษจีนตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่27ถึงวันที่1กุมภาพันธ์นะคะซึ่งเทศกาลตรุษจีนปีนี้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้12 วัน12 คืนค่ะก็จะมีขบวนแห่นะคะบรรยากาศทั่วๆไปเนี่ยนะคะจะมีขบวนแห่ในกลางคืนวันที่30 มกราคมนะคะแล้วก็กลางวันก็วันที่31 มกราคมนะคะจะมีขบวนแห่นี่คือบรรยากาศที่ต้นแม่น้ำนะคะปิงวังด้านที่เรานั่งที่กำลังที่ซ้ายมือก็ปิงวังนะคะยมน่านก็อยู่ด้านนี้ที่กำลังเดินทางอยู่ในขณะนี้นะคะเห็นไหมคะวิถีธรรมชาติจะมีคนตกปลานะคะจะมีเรือนแพอยู่ด้านหน้าก็มีปลาซึ่งเป็นปลาน้ำตามธรรมชาติเนี่ยนะคะจะมีปลาน้ำจืดนะคะมีปลาปรากฏคังนะคะบางทีก็ปลาเนื้ออ่อนนะคะก็ถือเป็นปลาที่ขึ้นชื่อของจังหวัดด้วยบางทีก็จะมีปลาบึกตัวใหญ่ๆก็จะมีค่ะมีบ้างค่ะในสมัยก่อนๆเนี่ยนะคะก็จะมีบ้านที่เป็นเรือนแพมากกว่านี้นะคะในปัจจุบันนี้วิถีชีวิตของคนก็เปลี่ยนไปก็เหลือไม่มากแล้วค่ะก็จะเห็นเรือนแพที่มีอยู่ปลายนะคะบ้านเล็กที่หรือเปล่าครับมีค่ะมีไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะผมก็นึกว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบนน้ำตรงนั้นเองใช่ค่ะแล้วเราก็จะเห็นว่าบนเกาะนะคะบนเกาะที่มีแหลมที่ยื่นออกไปที่กั้นระหว่างแม่น้ำปิงวังและยมน่านเนี่ยนะคะกำลังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์อีกแห่งหนึ่งนะคะสัญลักษณ์น้ำเจ้าพระยาค่ะอันนี้มันจะมีบ้านเรือนเก่าๆใช่ไหมฮะที่เป็นอดีตค่ะที่เรามองเห็นอยู่ตรงบ้านไม้เนี่ยก็คือก็น่าจะเก่าแก่เกือบ100 ปีแล้วล่ะค่ะนะคะแต่เขาก็เหมือนกับว่าเวลาหน้าน้ำท่วมเขาก็เสียหายแต่เขาก็ซ่อมแซมให้แบบคงสภาพเดิมอยู่นะคะตอนนี้นะเราจะผ่านตรงโรงเต้าเจี้ยวโบราณนะคะเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือเป็นโรงค่ะด้านบนที่เป็นโรงเต้าเจี้ยวโบราณนะคะซึ่งตรงโรงเต้าเจี้ยวโบราณเนี่ยด้านบนชั้น2เนี่ยเดิมนะคะเป็นเจ้าแม่กวนอิมศาลเจ้าแม่กวนอิมมีศาลเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นรูปแกะสลักไม้นะคะสมัยก่อนยังไม่มีศาลเจ้าแม่กวนอิมก็คนจีนในปากน้ำโพเนี่ยเขาถึงเวลามีงานประเพณีตรุษจีนเนี่ยบ้านหลังนี้จะเปิดบ้านต้อนรับคนที่มาไหว้นะคะก็เหมือนเปิดให้เป็นเหมือนศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะซึ่งตอนนี้ก็เก่าแก่มากเลยบ้านหลังนี้ยังทำเต้าเจี้ยวอยู่นะคะค่ะกลุ่มบ้านเรือนแพกลุ่มใหญ่เลยค่ะอันนี้เป็นแพ
แพนี้คือแพประวัติศาสตร์เลยนะ แพมาริวันเนี่ยที่ทำน้ำอบไทยนะคะ น้ำอบไทย แล้วก็ทำเทียนปั้นเทียนนะคะเทียนน้ำมนต์นะคะไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่าน่ะคุณยายอยู่ค่ะ คุณยาย เจ้าของตำรับน้ำอบไทย คุณยายออกมาโบกมือหน่อยอ๋อคุณยายยังไม่ไหวต้องน่าจะเดี๋ยวต้องถามคุณยายว่าแพรนี้100 ปี แต่ว่าคือธุรกิจก็เป็นระยะเวลาเท่าที่เขามีแพรนี่นะคะ ตอนนี้ถามว่าตอนนี้ทำเทียนอบขนมนะคะเทียนอบขนมไทยนี่นะคะส่งออกต่างประเทศด้วยนะนี่ไม่ธรรมดาค่ะค่ะแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะก็จะมีเด็กนักเรียนที่สนใจโรงเรียนเขาจะพามาเหมือนว่าคุณเจ้าของบ้านหลังนี้ก็จะช่วยคือสอนโดยไม่ห่วงวิชาเลยนะคะค่ะคุณยายตอนนี้คุณยายสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะคุณยายนอนสบายเลยนะคุณยายถามคุณยายซิแพรหลังนี้อายุเท่าไหร่100 กว่าแล้วค่ะยายอายุเท่าไหร่แล้วคะกินไปเลยไปถ่ายงานได้เลยยายอายุ70แล้วนะคะคุณยายมีขวดน้ำอบไทยอยู่ตรงนั้นไหมคะอบไทยน้ำอบบ้านเราแล้วก็เทียนที่ว่าเนี่ยเทียนแล้วมีโอ้โหแบบโบราณเพราะว่าหน้าหนาวไงเพิ่งทำผักนะคะที่นี่ทำเองคุณยายส่งออกต่างประเทศด้วยนะส่งไปประเทศไหนบ้างคะเนี่ยเทียนขนมเนี่ยหอมมากนี่เรามาย้อนประวัติศาสตร์ด้วยนะนี่ไงนี่แต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเอามาเราตรงนี้เยอะไหมฮะมาคุยกับท่านบ้างไหมครับจะมีถ้าเกิดว่ามีลักษณะมัคคุเทศนะคะนักท่องเที่ยวจะมาก็จะถามแล้วเราก็เรือจ้างนี่แหละจะเป็นนักมัคคุเทศเลยเนาะเรือจ้างจะพามาจอดน้ำอบนี่นะน้ำอบไทยนี่นะเราทำมากี่ปีแล้วครับทำมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ของคุณป้ามาริวันครับก็นับรวมแล้วประมาณ80-90 ปีได้แล้ว90 ปีนะฮะ140ครับก็ปัจจุบันนี้ยังคงผลิตอยู่ไหมครับก็ยังทำอยู่ค่ะคือผลิตทำกันเองในบ้านในครอบครัวทำกันเองในครอบครัวครับเห็นว่าบางผลิตภัณฑ์นี่มีการยังคงผลิตแล้วก็ส่งออกต่างประเทศด้วยใช่ไหมก็เทียนอบขนมเขาซื้อเอาไปทำที่อเมริกาส่งไปอเมริกากันเขามีลูกค้าเนี่ยเขามีลูกค้ากันต่ออีกทีหนึ่งที่เขาทำขนมแล้วเขาก็ส่งต่อกันไปอีกทีหนึ่งเอาไปอบขนมกันขนมไทยขนมไทยครับในเสน่ห์ของที่นี่กับอดีตนี่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมฮะสำหรับที่แพรนี้ก็คงเดิมทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับสำหรับที่แพรนี้นะการเป็นอยู่เรื่องอะไรทุกอย่างแพรก็ตามเดิมทุกอย่างเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับสำหรับแพรนี้นะคะครับอายุเท่าไหร่ครับแพรตอนนี้ครับแพรตอนนี้ก็ประมาณ100 ปีค่ะประมาณ100 ปีมีนักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมเยียนเยอะไหมครับมีมานักข่าวก็มากันบ่อยๆเหมือนกันค่ะครับขอบพระคุณมากนะครับครับสวัสดีครับบ้านที่อยู่มา100 กว่าปีนะคะคุณจ๋าแพรค่ะเป็นแพรนี่ถ้าดูจริงๆแล้วเหมือนบ้านมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ดูมั่นคงเพราะว่า100 กว่าปีแล้วนะคะอยู่ที่นี่แพรมะลิวันนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำอบไทยนะคะเทียนที่ใช้อบขนมนะคะแล้วก็มีสีพึ่งค่ะแล้วก็ยังมีเทียนน้ำมนต์ใช่ไหมคะเทียนน้ำมนต์เขาบอกว่าเมื่อก่อนบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นร้านเสริมสวยเก่านะคะเห็นไหมความสวยความงามก็จะอยู่ทั่วไปเลยทีเดียวนะคะที่ปากน้ำโพของเราค่ะคุณยายคะไปแล้วนะคะก็มีคุณยายนะคะอายุ70 กว่าเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมคุณยายมะลิวันนะคะชื่อคุณยายใช่ไหมคะมะลิวันนี่น่าจะเป็นแม่เขาคุณแม่เลยเหรอคะเรียกได้ว่าลูกแล้วใช่ก็หลายชั่วอายุคนนะคะ100 กว่าปีที่อยู่ที่นี่ด้านทั้ง2 ฝั่งเนี่ยก็จะมีแพเป็นที่อยู่อาศัยด้านนู้นจะเป็นค่ะเป็นสถานีรถไฟปากน้ำโพ
ฝั่งนี้ก็เป็นสถานีรถไฟปากน้ำโพค่ะใช่ค่ะแต่ตอนนี้เป็นที่เรามองเห็นคือวัดปากน้ำโพวัดปากน้ำโพใต้อะครับคือผ่านวัดไปก็จะเป็นสถานีเลยค่ะนี่ก็คือวัดตะแบกวัดปากน้ำโพใต้ปากน้ำโพใต้เขตเทศบาลอ๋อเป็นวัดปากน้ำโพใต้นะคะ ทางด้านนี้น่าจะเป็นอู่ต่อเรือเก่าที่คุณจ๋านะคะที่เล่าให้ฟังใช่ไหมไม่ใช่ตรงนี้นะคะเรือต้องยาวไปอีกยาวไปอีกเหรอคะโอ้บรรยากาศคล้ายๆกันเลยค่ะเป็นบ้านหลังหนึ่งหรือเปล่าคะคุณจ๋าใช่แต่อันนี้จะไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวลองดูนะที่เดียวกันวันนี้อยู่ในแพแล้วมองแล้วนะคะไม่เหมือนกับที่เราคือการที่เราจะมาริมฝั่งแม่น้ำด้านยมน่านเนี่ยนะคะก็มาทั้งทางรถได้นะคะด้านบนและทางรถก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ด้วยแล้วก็ทางเรือก็ยังใช้เรือกันอยู่นะคะอันนี้โรงน้ำปลาเจ้าพระยาอุตสาหกรรมค่ะนี่โรงน้ำปลาชื่อเดิมว่าพ่อไพหลีก็เป็นโรงน้ำปลาเก่าแก่นะคะแม่น้ำสายนี้ก็ยังมีชาวเรือที่เขาวางเบ็ดนะคะยังตกปลาก็ยังมีได้ปลาไปเป็นอาหารนะคะแล้วก็ถ้าเหลือเขาก็จะไปขายที่ตลาดชั่วคราวตลาดริมแม่น้ำบ้านเราเนี่ยนะคะตลาดสดของเทศบาลเช้าก็จะมีชาวเรือเนี่ยเอาขึ้นไปส่งที่ตลาดถ้าเราอยากทานพวกปลาแม่น้ำสดๆเนี่ยเราไปเดินที่ตลาดสดเทศบาลเราก็จะไปหาซื้อได้เลยนะคะเป็นเม็ดจิ๋วๆนะคะเป็นเหมือนของฝากจากนครสวรรค์เราเอาเนื้อปลากายมาขูดละเอียดแล้วก็เราจะทำเป็นลูกชิ้นปลากายแล้วก็จะทำเป็นทอดมันปลากายสมัยโบราณเขาเรียกปลาเห็ดนะคะใครมานครสวรรค์ไม่กินลูกชิ้นปลากายนี่ถือว่ายังมาไม่ถึงใช่ค่ะต้องทานลูกชิ้นปลากายค่ะแพก็ยังมีเห็นเป็นระยะอันนี้เป็นข้างบนก็จะเป็นบ้าน100 ปีเหมือนกันเนาะแต่ว่าเดิมอ่ะเขาเป็นแพแล้วคือรุ่นลูกเขาจะยกขึ้นไปมีแพจะถูกยกขึ้นไปอยู่บนบกข้างบนก็มีค่ะเราก็อยากอนุรักษ์ไว้แต่ชาวบ้านที่อยู่บนหัวเกาะเนี่ยเขาจะปรับตัวเวลาหน้าน้ำเยอะๆเขาก็อยู่กับน้ำได้ช่วงปี54เนี่ยน้ำท่วมสูงมากถึงชั้นคือนอนไม่ได้แล้วชั้น2เปียกแล้วน้ำเข้าละจะขึ้นไปอยู่บนหลังคาก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเหมือนกันใช่ค่ะขึ้นไปอยู่บนหลังคาหรือว่าต่อเป็นเพิงนอนอยู่บนหลังคาบ้านได้เลยอ่ะแล้วที่ล่องแม่น้ำเส้นนี้นะคะก็จะมีวัดเก่าวัดทองธรรมชาติค่ะวัดทองธรรมชาติก็จะนั่งไปจากนี้ไปประมาณ2 กิโลประมาณนี้นะคะอยู่ที่เกาะนี้แหละอยู่เกาะแห่งนี้เกาะยมแห่งนี้ก็จะมีสมเด็จโตหน้าหนุ่มเนี่ยในประเทศไทยก็มีแค่3 องค์นะคะก็อยู่ในกรุงเทพอยู่วัดในกรุงเทพ2นะคะแล้วก็มาอยู่ที่วัดทองธรรมชาตินี้อีก1 องค์นะคะเป็นพระหน้าหนุ่มอะค่ะลักษณะยังไงครับเป็นคือสมเด็จโตหน้าหนุ่มอะจะบอกว่าก็เป็นพระบูชาพระนั่งแบบหน้าตักประมาณกี่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะที่วัดนั้นนะคะน่าจะเท่าองค์จริงนะเหมือนเท่ารูปองค์จริงเนี่ยเนาะใช่ประมาณเท่าองค์จริงเนี่ยค่ะ100 ปีนะเราจะเห็นว่าธรรมชาติทั้ง2 ฝั่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นบ้านที่เก่าแก่แล้วก็มีอายุนับ100 ปีเกือบจะทั้งนั้นเลยทีเดียวนะคะก็อยู่กันมาชั่วหลายอายุคนเนี่ยนะคะชั่วอายุของรุ่นปู่ใช่ค่ะรุ่นปู่รุ่นย่าจนมาถึงรุ่นปัจจุบันเขาก็ยังอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่เรากำลังชมธรรมชาติอยู่นี้ก็คือยมน่านนะคะค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นเขาเรียกว่าบ่อปลาเส้งฮะนะคะก็คือสมัยก่อนเนี่ยอันนี้คือรุ่นตั้งแต่อากงเลยมาอยู่แล้วก็ทำฟาร์มจะเลี้ยงจระเข้แล้วก็ทำฟาร์มเลี้ยงโคอะค่ะเลี้ยงวัวนมนะคะแล้วตอนหลังนี่ก็มาทำพันธุ์ปลาเพราะพันธุ์ปลาขายด้วยแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยประวัติเก่าแก่นะคะเวลามีใครเขามาดูการท่องเที่ยววัฒนธรรมเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะให้ความรู้เล่าประวัติให้ฟังนะคะเขาจะเป็นบ่อค่ะนี่นะคะตันวิสุทธิ์ฟาร์มนะคะข้างบนนี่ก็จะมีเป็นเหมือนว่าที่ชนไก่อะสมัยก่อนก็จะเป็นที่ชนไก่ปัจจุบันนี้เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีชาวบ้านที่เขามีไก่นะคะเขาก็จะมาชนกันแล้วก็เวลาเราไปดูแบบพาเด็กมาดูอ่ะเขาจะสาธิตวิธีการทำไก่ชนยังไงนะคะวิถีชีวิตค่ะอะไรคะอุ้ยเหรอเล่นแม่น้ำด้วยเหรออุ้ยมีอย่างนี้ได้เหรอไม่เคยเห็นเลยแล้วถ้าน้ำลึกล่ะอันนี้ต้องเป็นฟาร์มของที่นี่แหละฟาร์มที่เลี้ยงที่ลาตันวิสุทธิ์ฟาร์มเนี่ยนะน่าจะใช่ของตันวิสุทธิ์นะเนี่ยงัวตรงนี้น่าจะของตันวิสุทธิ์ฟาร์มอ่ะกระบือควายอ๋อค่ะถึงอันนี้มันต้องติดแหวนเขากั้นไว้ใช่ไหมกั้นไว้ใช่ไหมกั้นอ๋อกินไอ้ต้นไม้ที่เขาปลูกไงอ๋อมาเล่นน้ำดีจังเลยเนาะกั้นไว้ปกติเราก็จะเห็นวัวควายที่เล่นน้ำในบ่อตื้นๆเนี่ยนะแต่เรามาเมืองนครสวรรค์ปากน้ำโพแม่น้ำเราจะเห็นเราจะได้บรรยากาศว่าเขาเล่นที่แม่น้ำเลยนะเนี่ยไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะที่สมัยรัชกาลที่5ท่านเสด็จมาค่ะที่แพ100 กว่าปีคนมาทานที่เรือจอดข้างบนเนี่ยเป็นแพ100 กว่าปีเหมือนกันค่ะที่พูดว่าคือลูกหลานเขาเนี่ยใช่ที่มองเห็นนี่คือแพโบราณเสร็จแล้วลูกหลานอยู่บอกไม่อยู่แพแล้วปัจจุบันนี้ลูกหลานก็ไปอยู่ที่อื่นกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็เขาก็อนุรักษ์ว่าดึงแพขึ้นไปตั้งข้างบนนะคะการเป็นบ้านค่ะเป็นแพเป็นสะพานจากก่อนนี้เป็นแพอยู่ที่นี่อยู่ล่างว่าน้ำท่วมตอนปี54เอาขึ้นบนเลยเพราะว่ามันสูงแล้วไงเลยเขาไม่เอาลงเลยค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นโต๊ะอยู่นะคะแล้วก็ฝั่งด้านขวามือเราก็โรงเรียนวิชาวดีแล้วก็สถานีรถไฟปากน้ำโพแล้วค่ะอ๋อราชาวดีข้างหน้ามีสะพานที่สร้างใหม่สร้างเสร็จใช้เมื่อวันที่11 เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะจะถ่ายไปถึงสะพานบ้างก็ได้ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนในตลาดฝั่งในตลาดที่มีความเจริญนะคะแล้วก็เชื่อมมาฝั่งนี้ที่บนเกาะนี่นะคะเพื่อให้ไปมาหาสู่กันโดยสะดวกสบายขึ้นนะคะในสมัยก่อนเด็กนักเรียนนะถ้ามาเรียนโรงเรียนในตลาดเนี่ยเขาจะต้องนั่งเรือมาแล้วก็มาขึ้นท่าเรือลำบากเด็กแล้วก็กลัวไม่ปลอดภัยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสะพานใช่สะพานสร้างใหม่นะคะสะพานตรงนี้ก็จะออกไปเชื่อมไปตรงถนนชุมแสงนะคะแล้วก็จะออกไปเราข้ามไปที่บึงบรเพชรได้เลยไปเที่ยวบึงบรเพชรได้เลยตอนนี้นะคะเราก็รู้สึกจะได้ยินคนที่เรือจ้างนะคะคุณป้าจ้ะคุณป้าเขาอยู่กับน้ำตรงนี้เขาจะรู้เรื่องเยอะแล้วเวลามีคนก็นั่งจ้างเรือมาเที่ยวดูแม่น้ำเราเนี่ยจะได้มัคคุเทศเลยนะคะคุณป้าทุกคนเลยที่ขับเรือเนี่ยนะคะจะบรรยายไปตรงนี้เราได้มีการอบรมในส่วนของคนขับเรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะที่จะให้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมยังไงบ้างอันนี้ไม่ต้องอบรมนะคะคนเรือเขาก็เก่งอยู่แล้วค่ะเขาอยู่กับน้ำนะคะเพราะนั้นก็ส่วนอบรมมัคคุเทศก์นี่ของจังหวัดเราเนี่ยก็เราก็พยายามที่จะอบรมนะคะเพื่อที่จะได้มัคคุเทศก์มาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของเรานะคะนายกพาชมนี่นะ
คนจีนน่ะคนจีนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เราอยากให้มาเที่ยวเมืองนครสวรรค์เรานะคะคนจีนเนี่ยเขามาแล้วเขาเห็นวิถีชีวิตคนจีนที่อพยพมาอยู่นครสวรรค์อยู่ประเทศไทยเราเนี่ยดั้งเดิมเป็นยังไงเนี่ยเขาชอบมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็เป้าหมายหนึ่งคือคนจีนนะคะส่วนจะมีคนที่จังหวัดประเทศใกล้เคียงเราเอเชียนะคะส่วนชาวต่างชาติที่เป็นยุโรปเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสนใจตรงนี้หรือเปล่าค่ะถ้าคนต่างชาติเราคิดว่าเขาอาจจะไปเมืองที่มีความเจริญอย่างมาเที่ยวทะเลบ้านเรานะค่ะตรงนี้นี่เรามีการส่งเอกสารภาคสายไปยังสมาคมการท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรที่บางสารหมายถึงสมาคมท่องเที่ยวต่างภาคเนี้ยบรรยากาศอย่างนี้นะเรามีการส่งไปยังประสานไปยังสมาคมเที่ยวต่างประเทศอย่างไรบ้างครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของจังหวัดอยู่แล้วนะคะเขาก็ส่งเสริมท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มที่เดี๋ยวนี้จะมีโซเชียลนะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มสื่อนะคะสื่อเนี่ยเราว่าสื่อทางด้านสื่อเนี่ยมันจะไปได้เร็วมากเลยค่ะไม่ว่าคุณคิดที่จะมานครสวรรค์คุณก็เปิดเข้าไปเลยใน YouTube ใน Google ในอะไรเนี่ยเราว่าไปได้ทั่วโลกเหมือนกันนะคะค่ะทีนี้ปัญหาคือว่าถ้าเกิดคนรู้เยอะเราอยากมาเที่ยวแล้วโรงแรมที่พักร้านอาหารอะไรต่างๆนี่เรามีพร้อมไหมฮะของนครสวรรค์นครสวรรค์เราตอนนี้โรงแรมเราก็เกิดขึ้นเยอะมากนะคะถ้ามานครสวรรค์นี่ก็มีห้องพักประมาณ 2,000 กว่าห้องนะคะที่เป็นโรงแรมรองรับได้สบายค่ะแล้วก็ร้านอาหารเยอะร้านอาหารเราอร่อยค่ะบอกว่ามานครสวรรค์เนี่ย24 ชั่วโมงมีอาหารบริการ24 ชั่วโมงจริงหรือเปล่าอาหาร24 ชั่วโมงเนี่ยโต้รุ่ง ถ้ามีก็ตลาดริมน้ำบ้านเราเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็น่าจะแค่เที่ยงคืนตี 2ก็น่าจะไม่โต้แต่ว่าก็จะไปโต้ตรงตลาดสดตอนเช้าอีกนะคะเพราะว่าตลาดเช้านี่ตี 4ตี 3ตี 4ก็จะมีแม่ค้ามาค้าขายกันละก็คือมีกินตลอด24 ชั่วโมงค่ะบางคนชนิดอาหารก็หลากหลายมากนะมีทั้งอาหารแบบจีนชาวอีสานชาวภาคกลางแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยเป็นยังไงนะหลากหลายอาหารหลากหลายนะแต่ที่โด่งดังก็ของเราก็เป็นภัตตาคารจีนตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยคืออาหารจีนโต๊ะจีนนครสวรรค์เราดังเราไปทั่วประเทศเลยนะค่ะส่วนใหญ่นะนครสวรรค์เป็นชาวจีนค่ะชาวจีนนี่มีหลายเชื้อชาติมากมีไหหนำฮักกาแต้จิ๋วมีหลายเชื้อชาติค่ะที่เขาอพยพมาตั้งรกรากกันตั้งแต่100 กว่าปีซึ่งที่เล่าสู่กันมานะคะเล่าให้ฟังกันมาเนี่ยนะคะก็บอกว่ามาตั้งแต่สมัยที่เรียกว่าหลังสงครามนะคะหลังสงครามครั้งที่1สงครามโลกนะคะแล้วก็ทุกคนก็จะอพยพมาจับจองที่อยู่อาศัยกันอย่างจังหวัดนครสวรรค์นี่มีชาวจีนเยอะมากที่มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่อย่างตามตำนานที่เล่าสู่ฟังเนี่ยนะคะก็บอกว่ามาอยู่ที่นี่แล้วก็ทำให้ค้าขายร่ำรวยนะคะเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะคะจังหวัดนครสวรรค์เมื่อก่อนเนี้ยก็จะใช้ทางน้ำเป็นการค้าขายนะคะก็มีทั้งค้าขายในเรื่องของไม้นะคะแล้วก็มีโรงสีนะคะมีหลายๆอย่างแล้วก็ทุกคนก็อยู่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็บอกเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะเพราะเราต้นน้ำเลยต้นน้ำเจ้าพระยาค่ะมีแม่น้ำ4 สายมารวมกันเพราะนั้นเรามีน้ำตลอดค่ะทราบประวัติไหมครับเพราะดูแล้วเมืองจีนมาจากนครสวรรค์นี่ก็ไม่ง่ายเลยไม่ต้องผ่านไทยก็มีทำไมคนจีนเข้ามาถึงที่ได้เนี่ยไม่ต้องเป็นเพราะอะไรคิดว่าน่าจะเป็นทำเลนะคนจีนสมัยก่อนที่อพยพนะที่ทางด้านมหาลัยอ่ะเขาไปดูเส้นทางการอพยพนะคะคือเขาจะไปแหล่งที่มีน้ำเท่านั้นใช่พอเขานั่งเรือล่องมาเรื่อยๆข้ามมาที่ประเทศไทยเนี่ยมาตามลำน้ำเลยสังเกตว่าริมน้ำเจ้าพระยาไปถึงกรุงเทพเนี่ยขึ้นทางเหนือเนี่ยจะมีชาวจีนมาอยู่ริมน้ำเยอะเลยค่ะจริงก็
บอกว่าชาวสยามคือชาวน้ำด้วยแต่ชาวจีน ใช่ชาวจีน มาอยู่เมืองไทยดิ ริมน้ำเลยค่ะชาวน้ำเลยค่ะ ครับอันนี้คือฝั่งตัวเมืองปากน้ำโพใช่ไหมฮะ ค่ะด้านหน้าค่ะนี่คือตัวเมืองปากน้ำโพนะคะ บรรยากาศในตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะเทศกาลตรุษจีนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียววันนี้ก็จะมีการสวดมนต์เย็นนะคะพรุ่งนี้ก็จะอัญเชิญเจ้าจากศาลเจ้า ด้านหลังเราเมื่อสักครู่ศาลเจ้าเทพารักษ์นะคะแล้วมีอีกศาลหนึ่งอยู่ศาลเหนือศาลเจ้าแม่หน้าผานะคะ ที่จะอัญเชิญมาไว้ที่ศาลเจ้าชั่วคราว ที่เราเห็นด้านหน้าคือตลาดปากน้ำโพนะคะ ครับ ด้านนี้จะเป็นแม่น้ำปิงวังค่ะ ครับ นะคะแล้วที่เราเห็นที่มาประจบกันปิงวังยมน่าน ครับ ที่เป็นแม่น้ำสองสีนะคะ ครับ รวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลลงไปถึง ครับอ่าวไทยเลย อ่าวไทยเลย ครับ นะคะ ต้องบอกว่าสีสันกลางคืนเนี่ยนะสวยงามมาก สวยงามมากค่ะ ก็เชิญชวนนะคะทุกท่านที่อยากจะรู้เรื่องของจังหวัดนครสวรรค์หรือว่าตัวเมืองนครสวรรค์มีความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ โดยเฉพาะประเพณีจีนเนี่ยเราก็จัดเทศกาลตรุษจีนมาเป็นปีที่101แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสืบสานวัฒนธรรมของจีนกับไทยเนี่ยผสมผสานกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ทั้งชาวไทยชาวจีนนะคะมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนหรือว่าในช่วงทั่วๆไปเนี่ยเราก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเรามีแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดก็คือบึงบรเพชรนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีนกจากไซบีเรียนะคะมาอาศัยซึ่งทุกปีนะคะมาอาศัยอยู่มาอพยพมาก็มาวางไข่นะคะ เกิดเป็น ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง ใช่ไม่ไกลค่ะไม่ไกลค่ะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวได้นะคะค่ะท่านนายกมีอะไรคะ ก็อนาคตข้างหน้านะคะของเราเนี่ยจะมีตรงเลยเกาะยมตรงนี้ก็จะเป็นเกาะยวนนะคะ ครับ เกาะยวนนี่ก็จะมีประวัติเก่าแก่ก็คือช่วงสงครามนะคะท่านโฮจิมินห์นะคะได้มากู้ชาติอะไรแล้วก็ มาอยู่ ใช่ ที่นี่ ค่ะ ด้วยเหรอฮะ ที่เคยตอนนั้นเราไปเที่ยวที่หนองคายหรืออะไรอ่ะ ครับ อันนั้นก็จะมีประวัติท่านโฮไปกู้ชาติแล้วก็ไปพักที่นั่นของเราก็มาที่เกาะ มาที่เกาะ ยวนนี้เหมือนกัน ยวนด้วย ค่ะ อ๋อ จะมีคนยวนเก่าแก่ทีนี้เรากำลังลื้อประวัติศาสตร์อยู่ โอ้เนี่ย ถ้าเรา จะชวน ถ้าเรา ชาวเวียดนาม สามารถเอาคนเก่าแก่ที่เกาะยวนมาเล่าประวัติให้ฟังนะคะ หรือมีรูปภาพอะไรเงี้ยเราว่าจัดให้มีแบบเป็นที่ท่องเที่ยวของคนเวียดนามได้นะคะเขาอาจจะมาเยี่ยมเส้นทางของโฮจิมินห์นะคะค่ะ ดูแล้วนะฮะแหล่งท่องเที่ยวนครสวรรค์นี่เยอะจริงๆนะนี่เฉพาะในบริเวณต้นน้ำเจ้าพระยานะฮะเยอะแยะขนาดนี้นะนี่นะไม่รวมออกไปในพื้นที่รอบนอกนะฮะบึงบรเพชรแล้วก็อีกหลายๆจุดนะครับน่าท่องเที่ยวมากๆนะฮะสุดท้ายนี้นะครับท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวนครสวรรค์นะครับจะฝากเชิญชวนนะฮะถึงพี่น้องประชาชนที่ดูรายการนี้อยู่ยังไงบ้างครับ ค่ะดิฉันก็วันนี้ก็พาทัวร์วัฒนธรรมคนจีนโบราณสมัยก่อนนะคะเพราะนั้นก็อยากให้เชิญชวนท่านที่ชมรายการนี้นะคะได้มีโอกาสมาแวะเที่ยวเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์เราค้างสัก1 คืนนะคะแล้วก็ล่องเรือดูแม่น้ำสองสีเนี่ยค่ะชมวิถีชีวิตริมน้ำนะคะแล้วท่านก็ไม่ต้องแบบเหมือนได้ศึกษาวัฒนธรรมนะคะโบราณของชาวจีนโบราณนะคะมีหลากหลายอาหารการกินอร่อยมีที่พักสะดวกสบายนะคะเส้นทางมาก็ไม่ไกลนะคะถ้ามาจากกรุงเทพก็200 กว่ากิโลนะคะยินดีต้อนรับค่ะ ครับ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสุภพรแตงนารานะครับนายกสมาคมท่องเที่ยวโรงแรมและร้านอาหารนครสวรรค์นะครับที่ให้เกียรตินะฮะพาเราทัวร์นะฮะพื้นที่ของปิงวังยมน่านนะฮะแล้วก็ขอบคุณคณะด้วยนะครับที่ให้เกียรตินะฮะมาให้ความรู้แล้วก็มาร่วมพาเราเยี่ยมชมในวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านบ้างครับครับเอาละฮะวันนี้นะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ